สวัสดีครับอาจารย์ A PMI Academy Pro นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับเราจะมาพูดถึงตัว Project and Development Life Cycle นะครับเราก็จะได้เรียนรู้นะครับว่า Life Cycle เนี่ยในการบริหารจัดการโครงการเนี่ยมันมีกี่ประเภทแล้วก็มันเป็นตัวที่ใช้ในการทำข้อสอบ PMP ด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับถ้าใครเพิ่งเข้ามาชมช่องอาจารย์ A Channel เป็นครั้งแรกนะครับว่าด้วยเรื่องการบริหารจัดการโครงการเนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็สั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเวลาเราจะเข้าใจในเรื่องของ Project Life Cycle เนี่ยหรือเขาเรียกว่าวงจรชีวิตของโครงการนั่นเองนะครับเราก็ต้องมาเข้าใจถึงตัวองค์ประกอบ Component ใน PM บอกจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างตัวแรกนะครับเขาเรียกว่า Project Life Cycle หรือภาษาไทยเขาเรียกว่าวงจรชีวิตของโครงการก็คือมันจะเป็นขั้นตอนชุดของขั้นตอนตั้งแต่ต้นยันจนจบอันนี้เขาเรียกว่าตัว Project Life Cycle นะครับถ้าเทียบกับชีวิตของคนเรา Project Life Cycle ก็คือวัฏจักรชีวิตของมนุษย์มันก็คือเกิดแก่เจ็บตายอันนี้ก็คือเขาเรียก Project Life Cycle เหมือนกันนะครับแต่ในโครงการก็คอนเซปต์เดียวกันก็คือว่ามีสตาร์ทแล้วก็มีฟินิชยังไงเราก็หนีความตายไม่พ้นนะครับอย่างนั้นก็คือเหมือนวัฏจักรชีวิตเหมือนกันนะครับส่วน Project Phase เนี่ย Project Phase ก็คือว่ามันจะเป็น subset ของ Project Life Cycle นะครับคำว่า Project Phase มันคือระยะเวลาของโครงการในแต่ละช่วงมันเป็นการ collection คือการสะสมมันมีกิจกรรมในโครงการเกี่ยวข้องกันนะครับเป็นโลจิกเป็นลักษณะของไม่เชิงเหตุผลต้องเสร็จก่อนแล้วถึงจะไป Project Phase ถัดไปนะครับมันเป็นลักษณะของการทำงานแบบส่งมอบ1งานจากเฟสแรกพอเสร็จแล้วก็ส่งไปในเฟสถัดไปนะเขาเรียกว่า Project Phase ส่วนตัวถัดไปเนี่ยเขาเรียกว่า Phase Gate Phase Gate หรือประตูโครงการนะครับมันก็คือมันจบในแต่ละเฟสมันจะเป็นลักษณะของการรีวิวหรือว่าทบทวนเมื่อสิ้นสุดในแต่ละเฟสมันการตัดสินใจว่าเฮ้ยเราจะ go หรือ no go ตัดสินใจว่าจะทำต่อไปในเฟสถัดไปหรือเปล่าหรือว่าต้องแก้ไขในเฟสปัจจุบันก่อนเพื่อที่จะเอาข้อมูลหรือได้สิ่งที่สามารถตัดสินใจว่าจะไปในเฟสถัดไปแต่ถ้าสมมุติว่าดูแลไม่น่าจะไปได้ก็เขาเรียกว่ายุติเฟสนั้นเลยนะครับเขาเรียก end program หรือ end project ส่วนหัวข้อถัดไปนะครับคำนิยามถัดไปเขาเรียก project management process มันเป็นกระบวนการจัดการโครงการไอสิ่งที่อาจารย์จะสอนเนี่ยมันก็คือเรื่องกับ process group เนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับตัวนี้ซึ่งไอตัวกระบวนการจัดการโครงการเนี่ยมันก็คือจะเป็นลักษณะเป็นระบบเป็นซีรีส์กิจกรรมนะครับที่มุ่งไปสู่การก่อให้เกิดผลลัพธ์สุดท้าย result end result เราก็จะต้องได้ input ตัวหนึ่งเพื่อเข้ามาหรือว่า input มากกว่านั้นก็ได้นะครับเพื่อที่จะ execute งานหรือดำเนินงานเพื่อสร้าง output ให้มากกว่า1ตัวหรือมากกว่านั้นนะครับเขาเรียกว่า ITTO input ใช้ tool และเทคนิคถึงจะได้ output ออกมาเนี่ยเขาเรียกว่า project management process ส่วนหัวข้อถัดไปเขาเรียกว่า project management process group เขาเรียกว่ากลุ่มกระบวนการบริหารโครงการมันจะเป็นลักษณะของการจัดกลุ่มเชิงตรรกะในเรื่องของ input เครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็ output ออกมาในการจัดการโครงการนะมันก็จะแยกเป็นกลุ่มนะครับกลุ่มเพราะว่า initiating process group อย่างเงี้ยฮะ planning process group executing process group monitor and process group แล้วก็จะเป็นตัว control and closing group เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็น project management process นะครับซึ่งไม่ใช่เกี่ยวข้องกับ project phase นะนี่แยกความแตกต่างเดี๋ยวอาจารย์จะมีสไลด์ให้ดูในถัดไปนะครับส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยเขาเรียกว่า project management knowledge หรือพื้นที่ความรู้ในการจัดการโครงการนะครับเวลาเราจัดการโครงการเนี่ยเราก็จะต้องมีองค์ความรู้นะครับโดยตัวนี้มันก็จะระบุว่าเวลาเราจัดการโครงการเนี่ยมันจะต้องมีข้อกำหนดมีความรู้สามารถที่จะอธิบายในแง่ของกระบวนการขององค์ประกอบการปฏิบัติงานไม่ว่าจะเป็นปัจจัยนำเข้า input output ออกหรือใช้เครื่องไม้เครื่องมืออะไรบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว component ของตัวไกด์นี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดในแต่ละส่วนกันดีกว่านะครับต่อไปนะครับเรามาดูซิว่าไอตัว Project and Development Life Cycle นะครับหรือเขาเรียกว่าวงจรชีวิตของโครงการนะฮะแล้วมีการวิวัฒนาการยังไงบ้างโดยถ้าดูจากตัวด้านซ้ายนะครับโดยปกติเนี่ย Project Life Cycle เนี่ยมันก็จะอยู่ on top เห็นไหมครับจากตรงนี้นะครับมันจะเรียกว่าเฟสเห็นไหมครับมันจะประกอบไปด้วย4เฟสหลักๆ Project Life Cycle คือวัฏจักรชีวิตตอนเวลาเราทำโครงการอ่ะสิ่งแรกก็คือเราจะต้องเริ่ม starting project ใช่ไหมครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องพยายามจัดการแล้วก็ prepare เตรียมงานนะหรือว่าพวก planning ต่างๆเห็นไหมครับก่อนที่เราจะ start project ก็จะมีตัวนี้เขาเรียกว่า phase gate นะครับก็คือเป็นลักษณะของตัวประตูนะครับในการตัดสินใจว่าจะ go หรือ no go ถ้า go ก็เริ่ม planning และเสร็จพอ planning เสร็จแล้วโอเคเราก็เริ่มที่จะ carrying out the work ก็คือการ execution work นะฮะให้ได้ตามแผนและสุดท้ายก็คือเขาเรียกว่า ending the project ก็คือจบดังนั้นเนี่ย project life cycle เนี่ยมันก็คือเป็นลักษณะของซีรีส์ของเฟสแต่ละเฟสนะฮะอย่างมากก็น่าจะมี5เฟสน่าจะเหมาะสมซึ่งในแต่ละ
ละโปรเจกต์เฟสเนี่ยมันก็จะ pass นะครับก็คือจะผ่านจากซ้ายไปขวาเห็นไหมจาก start to complete เนี่ยเขาเรียกว่า project life cycle โดย project life cycle เนี่ยนะครับของโครงการสามารถที่จะ predict หรือทำนายได้บางครั้งเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนภายในตัว project life cycle เองโดยทั่วไปเนี่ยก็จะมี1หรือหลายขั้นตอนนะครับที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนา product นะ service หรือ result หรือ output ผลลัพธ์ต่างๆโดยสิ่งเหล่านี้เนี่ยเขาเรียกว่าวงจรชีวิต life cycle เนี่ยนี่คือการ development ของ life cycle ถ้าดูจากรูปซ้ายมือนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเฟสนะฮะข้างบนอาจจะมี4เฟสบางครั้งเนี่ยเวลาเราจะ execute งานหรือการทำงานต่างๆเนี่ยเราก็จะใช้เขาเรียกว่า10 knowledge 10 องค์ความรู้แล้วใน10องค์ความรู้เนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วย5 process group ก็เริ่มแต่ initiating process planning process การวางแผน executing process group นะครับก็คือ execute ตาม planning แล้วก็ต้องมีการตรวจสอบด้วยว่าไอสิ่งที่เราวางแผนเนี่ยในการ executing เนี่ยหรือการทำงานเนี่ยมันได้มีการ control ทางด้านเวลา scope time cost quality ไหม monitor ดูซิว่ามันช้าหรือเร็วกว่าแผนมีปัญหาอะไรบ้างนะฮะจะได้แก้ไขทันแล้วเราก็ใช้10องค์ความรู้เนี่ยถ้าจบเราก็ deliver ปิดโปรเจกต์เขาเรียกว่า closing process group นะครับดังนั้นเนี่ยตัวพวกนี้นะครับเดี๋ยวเราจะอธิบายในรายละเอียดต่อไปนะครับก็เป็นเรียกว่า process นั่นเองนะครับที่หัวข้อซีรีส์ที่อาจารย์จะอธิบายต่อไปนะครับเรามาดูซิว่าไอตัว development life cycle นะครับมันจะมีอะไรบ้างนะครับตัวอย่างแรกเลยนะครับเขาเรียกว่า predictive life cycle predictive มันก็แปลว่าลักษณะของตัววัฏจักรหรือวงจรชีวิตที่สามารถทำนายได้ซึ่งในตัว predictive life cycle เนี่ยโปรเจกต์นะครับมันก็จะมีทางด้านสโคปหรือขอบเขตเรื่องเวลาเรื่องคอสพิจารณาตั้งแต่เนิ่นๆในแต่ละเฟสนะครับในแต่ละไซเคิลถ้าสมมติว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงนะในเรื่องของสโคปดังนั้นเนี่ยเราก็ต้อง manage สโคปอย่างระมัดระวังนะครับเพราะว่าสมมุติว่าสโคปมันเพิ่มมันก็จะส่งผลให้เรื่องเวลาหรือเรื่องคอสเพิ่มมากขึ้นดังนั้นเนี่ย predictive life cycle เนี่ยมันก็จะสามารถ refer อีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่า waterfall life cycle นะฮะวัฏจักรแบบเหมือนน้ำตกเนี่ยเห็นไหมฮะถ้าดูจากรูปเห็นไหมครับยกตัวอย่างเช่นของตัว predictive life cycle เนี่ยก็จะมี requirement เสร็จแล้วก็ต้อง design เห็นไหมครับเราต้องเสร็จ requirement ก่อนแล้วค่อยออกแบบแล้วค่อย develop ขึ้นมาแล้วก็มีการทดสอบ deploy แล้วก็มีการ maintenance เนี่ยเขาเรียกว่า waterfall เรามาดูหัวข้อถัดไปดีกว่านะครับเขาเรียกว่า development life cycle ที่เป็นลักษณะของ iterative life cycle หรือว่า iterative แปลว่าวนซ้ำ iterative life cycle เนี่ย project scope นะฮะโดยทั่วไปพิจารณาในแต่ early ในแต่ละ cycle เอาจริงๆมันก็เหมือนใน sprint หนึ่งเนี่ยเราก็จะมีพิจารณาว่า scope ตัวนี้เราจะ deliver ตัว feature user story ไหนนะครับใช้กี่ story point ซึ่งเวลาเนี่ย effort ก็คือใช้ความพยายามในแต่ละ feature เนี่ยหรือ user story ไหนเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ estimate เป็น man hour นะครับเป็นการ routine ก็คือสามารถ modify ได้นะครับโดยที่ว่า project team เนี่ยเข้าใจว่าไอตัว product เนี่ยที่มันจะเพิ่มฟีเจอร์ในแต่ละ sprint เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างโดยการพัฒนาของ iteration หรือ sprint develop เนี่ยใน product นะครับมันก็จะเป็นซีรีส์แล้วก็เป็น cycle repeat แล้วค่อยๆเพิ่มฟังก์ชันเข้าไปในโปรเจกต์นั่นเองอันนี้เขาเรียกว่า iterative life cycle อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับมันก็จะมีตัว development life cycle อีกอย่างนึงเขาเรียกว่า incremental life cycle มันก็เหมือนจากหน้าเมื่อกี้ตัว iterative คือวนซ้ำแล้วมันก็จะค่อยๆเพิ่มฟังก์ชันเห็นไหม increment ดังนั้นไอตัว incremental life cycle เนี่ยเป็นวงจรชีวิตที่สามารถที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นไปนะครับคือคล้ายๆว่าส่งมอบทีละนิดทีละนิดนะครับซึ่งไอตัว incremental life cycle เนี่ย deliverable หรืองานที่จะส่งมอบเนี่ยมันก็คือจะถูก produce เป็นซีรีส์ใน1 iteration เห็นไหมเมื่อกี้มันเหมือนไอตัวเนี้ย waterfall มันก็คือ1วนลูปเรามันก็จะเพิ่มฟังก์ชันเข้าไปที่เราพิจารณาใน time frame ใน1 sprint นั่นเองหรือว่า1 iteration นะ 2-4 week แล้วไอตัว deliverable เนี่ยมันก็จะอะไรที่จำเป็นความสามารถที่เพียงพอนะครับที่พิจารณาว่าเสร็จหลังจากตัว final นั่นเองเห็นไหมอันนี้ก็เหมือน iterative 1 iterativeได้1ฟังก์ชันแล้วคุณก็ทำ1 iteration เนี่ยแล้วจะเพิ่มเขาเรียก increment เห็นไหมคุณจะเห็นลักษณะลูกศรเนี่ยมันค่อยๆเพิ่มฟังก์ชันไปเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยตัว development life cycle เนี่ยเขาเรียกว่า incremental life cycle อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับก็คือจะเป็น development life cycle ที่เป็นลักษณะของการ adapt คือการปรับเปลี่ยนได้นะครับตัวนี้นะ adaptive life cycle เนี่ยมันก็คือ agile นั่นเองมันก็อาจจะมีทั้ง agile ใช้ทั้ง iterative คือวนซ้ำหรือไม่ก็คือค่อยๆเพิ่มไปดังนั้นเนี่ยตัว detail scope เนี่ยจะถูก define ถูกกำหนดไว้และ approve ก่อนที่จะ start ในแต่ละ iteration ซึ่งตัว adaptive life cycle เนี่ยนะครับก็จะ refer ถึง agile นะครับโดยตัวเนี้ยมันจะได้งานด้วยการเช้งส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่มันจะเช้งตลอดใน life cycle อันนี้เราก็จะมีพวกนักเรียนถ้าไม่เข้าใจนะในตัวคลิปใน YouTube ของอาจารย์ก็จะอธิบายในเรื่องของ agile นั่นเองส่วนตัวสุดท้
ายนะครับสำหรับตัว development life cycle เนี่ยเขาเรียกว่า hybrid life cycle นะครับ hybrid ก็คือการผสมผสานนะครับมันก็คือเป็นการผสมผสานในระหว่าง predictive นะครับแล้วก็ adaptive life cycle รวมกันก็ถ้าดูจากรูปนี้นะครับเห็นไหมถ้าเราจะดูนะตัว predictive ก็คือมันจะเป็นเฟสเห็นไหม requirement set วิเคราะห์ design coding testing operation เนี่ยถ้าเราทำตามเนี้ยเขาเรียกว่าตัว predictive เห็นไหม waterfall ก็มีแค่3เฟสสำหรับเก็บ requirement วิเคราะห์แล้วก็การ design อาจจะใช้เป็นลักษณะของ waterfall แต่ส่วนถัดไปเขาเรียกว่า coding หรือ testing development เนี่ย element พวกนี้นะครับก็จะพยายามที่จะใช้เป็น adaptive คือสามารถวนลูปได้เห็นไหมไอตัว product ตัวเนี้ยมันอาจจะเป็น product backlog ว่ามันจะมี risk ว่า product ต้องมี feature function อะไรบ้างแล้วเขาก็ดึงออกมาเป็น sprint ในแต่ละ sprint เนี่ยก็ใช้เวลา 2-4 วีคอันนี้เขาเรียกว่า time block ในการทำ 2-4 วีคเนี่ยบางทีเขาก็อาจจะทำ daily stand up นะครับก็คือเป็นวันว่ามันมีอะไรบ้างกิจกรรมอะไรบ้างนะครับแล้วก็ออกมามันก็จะได้ potential shippable product ก็คือมันจะได้ตัว product อย่างหนึ่งที่สามารถส่งมอบได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น life cycle ทั้งหมดนะก็จำไว้ให้ดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวหน้ารวมนะฮะหน้าถัดไปว่าไอตัว development life cycle เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเป็นหน้าสรุปนะครับตัวหน้าสรุปนะฮะสำหรับ development life cycle ทั้งหมดนะครับถ้าดูนะครับเรามาดูนะครับหัวข้อ predictive หัวข้อ iterative กับ increment นะครับเห็นไหมมันก็ค่อนข้างที่จะใกล้กันแล้วก็เหมือนกันนะครับแล้วก็agileถ้าเรามาดูในตัวของตัว requirement หรือข้อกำหนดมันจะถูกกำหนดล่วงหน้าเขาเรียกว่า upfront เห็นไหมก่อนที่จะเริ่มต้นทำโครงการเห็นไหมฮะ requirement ชัดเจนมากส่วน iterative กับ increment เนี่ย requirement เรามีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงเวลาในระหว่างการส่งมอบในแต่แล้ววนลูปเนี่ยเขาก็จะ deliver อะไรบ้างนะฮะแล้ว increment ก็คือค่อยเพิ่มฟีเจอร์ฟังก์ชันอะไรบ้างถ้าไปดูจริงๆก็คือว่าในแต่ละ release ประกอบด้วยกี่ iteration ในแต่ละ iteration มันก็จะประกอบด้วย sprint ฟีเจอร์อะไรบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของตัวนี้ส่วน agile เนี่ย requirement ค่อนข้างที่จะแบบมีความละเอียดนะส่วนใหญ่ก็ต้องแบบส่งบ่อยๆนะครับดังนั้น agile เนี่ยมันก็เกิดจากการใช้ iterative กับ increment requirement เปลี่ยนบ่อยมากเนี่ยความถี่จะมากกว่าตัวนี้ส่วนวิธีการในการที่จะแผนในการส่งมอบที่สุดนะใน predictive เนี่ยเขาจะส่งมอบผลิตภัณฑ์เหมือนคล้ายๆว่าครั้งเดียวเองเขาเรียก single final product ที่จบของโปรเจกต์จบเท่าไหร่ก็ส่งเลยส่วนตัว iterative กับ increment เนี่ยนะครับวิธีการส่งเนี่ยสามารถจะแบ่งออกเป็นแบบ subset ย่อยๆของ product ต่างๆนะฮะในแต่ละ sprint จะส่งมอบอะไรบ้างถ้า agile ก็ส่วนใหญ่จะส่งมอบแบบว่าเกิดขึ้นถี่มากตามที่ลูกค้าต้องการนะครับใน overall product อันนี้ก็จะเป็น agile นะอยู่ที่ความถี่ส่วน change เนี่ยมันก็จะเป็นข้อจำกัดส่วนใหญ่จะเป็นข้อจำกัดมากเลยเพราะว่าส่วนใหญ่ change จะไม่ค่อยเยอะเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะต้องมีการ approve ก่อนนะครับใน predictive ส่วนตัวเนี้ย change ก็คือสามารถที่รวมเข้าไปในแต่ละช่วงนะครับในแต่ละ sprint ก็เปลี่ยนแปลงไปได้เรื่อยๆส่วนตัว agile เนี่ย change ก็จะ incorporate เวลา real time คือเวลาจริงก็คือเปลี่ยนได้เลยนะฮะเนี่ย agile ก็จะมีความถี่มาก key stakeholder จะ involve นะครับในลักษณะของ milestone หลักๆยกอย่างเช่นอาจจะเป็น payment milestone ที่1ที่2เนี่ยเข้าแค่ช่วงนั้นนะครับส่วนไอ้ตัวกลางเนี่ยนะครับ key stakeholder ก็จะเป็น regular นะเป็นแบบ2 week 4 week แล้วแต่ถ้าเป็น agile ก็คือ continue เลยก็คือเหมือน1คือเป็นโปรเจกต์ทีมเลยนะครับก็จะมีการเข้าร่วมทุกเช้านะฮะตัวนี้ก็คือจะได้รู้ว่าสิ่งใดสำคัญไม่สำคัญ product owner ก็สามารถบอกได้เลยความเสี่ยงในเรื่องของคอสนะคอนโทรลโดยที่ว่าเราจะต้องทำเป็นแผนที่ละเอียดนะครับส่วนใหญ่ก็คือรู้แล้วว่าเราจะต้องพิจารณาอะไรบ้างส่วนในกรณีของความเสี่ยงและคอสใน iterative กับ increment เนี่ยคอนโทรลก็คือว่าถ้ามันมีข้อมูลเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเขาเรียกว่า progressive elaboration เนี่ยวางแผนคือถ้ามีข้อมูลใหม่เขาก็จะวางแผนไปเรื่อยๆนะครับก็คือในแต่ละสปรินต์นั่นแหละว่าจะวางแผนเอาอะไรเข้าอะไรออกแล้วก็จะ deliver อะไรในสปรินต์นั้นนะครับส่วน agile list และ cost เนี่ย control ด้วยการ requirement นะครับพอสมมุติว่า requirement เกิดขึ้นทันทีมา immerse ดังนั้นเนี่ยก็คือเกิดขึ้นก็สามารถที่จะทำเลยทันทีนะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของข้อแตกต่างนะโดยทั่วไปนะต้องเข้าใจคร่าวๆนะครับตัว project life cycle คืออะไรนะครับก็คือวงจรชีวิตของโครงการนั่นเองตัว project life cycle เนี่ยมันจะเป็นลักษณะการกำหนดวงจรชีวิตที่ดีที่สุดสำหรับแต่ละโครงการนะครับที่เราเรียนมาเมื่อกี้เนี่ยมันมี life cycle เนี่ย 3-4 แบบเนี่ยเราก็ต้องดูว่าโครงการเราเนี่ยเหมาะสมกับอะไรเนี่ยคือใช้พิจารณาแล้วไอ้ตัว Project Life Cycle เนี่ยมันก็ต้องมีความยืดหยุ่นเพียงพอที่จะจัดการกับปัจจัยต่างๆนะครับที่รวมอยู่ในโครงการนะความยืดหยุ่นของวงจรชีวิตเนี่ยนะครับก็อาจจะทำได้โดยอะไรอาจจะทำได้โดยที่คุณต้องระบุว่า process ไหนที่ต้องการใน perform ในแต่ละเฟสแล้วระบุซิว่าไอกระบวนการที่จำเป็นในการ execute งานในแต่ละขั้นตอนเป็นยังไงบ้างเหมาะสมนะครับแล้วก็ต้องปรับคุณลักษณะของเฟสมันอาจจะเป็นชื่อ duration เท่าไหร่เวลาเราจะเกณฑ์ในการออกจากโครงการนะ exit criteria หรือไม่ก็เราจะอะไรที่จะเข้าไปในเฟสถัดไปอันนี้ก็คือเกณฑ์ในการเข้าในเฟสถัดไปก็ต้องกำหนดโดย project life cycle
cycle เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของตัว independent ก็คือจะไม่ขึ้นอยู่กับใครนะใน product life cycle ก็คือ product life cycle ก็คือว่าเป็น life cycle ของผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นยังไงบ้างส่วน project เนี่ยก็คือจะเป็นการทำให้เกิด product นั่นเองนะครับก็คือว่า product จะเกิดขึ้นก็ต้องใช้ project ในการ produce ให้ product ออกมาซึ่งไอตัว product life cycle เนี่ยนะครับเขาเรียกวงจรผลิตภัณฑ์เนี่ยมันก็คือชุดของขั้นตอนต่างๆที่แสดงถึงวิวัฒนาการของผลิตภัณฑ์ตั้งแต่แนวคิดจนไปถึงการส่งมอบนะครับมันก็จะมีก็คือการส่งมอบ delivery การ growth คือการเติบโตของ product นะแล้วก็ maturity คือเติบโตไปเรื่อยๆก็ product ก็ค่อยเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆแล้วจนถึงแบบเกษียณถ้าสมมติว่าเรามีตัว iPhone เนี่ยเขาเรียกว่า product life cycle iPhone 4 มันก็มีการเปลี่ยนแปลง maturity เขาเริ่มทำมาเรื่อยๆนะ maturity คือเริ่ม growth ต่างๆเนี่ยก็คนขายได้เยอะแล้วสุดท้ายพอมันมี iPhone 5 ขึ้นมาอย่างเงี้ยไอตัว iPhone 4 ก็ต้องรีไทร์เห็นไหมมันก็พัฒนาไปเรื่อยจนปัจจุบันนี้เป็น iPhone 14 และ Mac ต่างๆอันนี้เขาเรียกว่า product life cycle โดยที่ product life cycle จะถูก produce โดย project นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อแตกต่างนะครับเรามาดูหัวข้อถัดไปดีกว่านะครับหัวข้อถัดไปเขาเรียกว่า project phase นะครับก็คือมันเป็นในแต่ละช่วงนะครับซึ่ง project phase เนี่ยมันก็เหมือนเป็น subset ของ project life cycle เรามาดูนะครับในรายละเอียดไอตัว project phase เนี่ยครับหรือว่า phase เนี่ยมันก็คืออยู่ใน life cycle จะสามารถอธิบายเป็นลักษณะคุณลักษณะที่หลากหลาย attribute นะครับแล้วเราก็สามารถวัดได้นะครับแล้วก็ไม่ซ้ำกันในแล้วแต่ phase ใด phase หนึ่งซึ่งไอตัว attribute หรือคุณลักษณะตัวนี้มันอาจจะรวมถึงอะไรได้หลายๆซึ่งบางทีเนี่ยชื่อของตัว project phase เนี่ยบางที name อาจจะเป็นแบบ name phase A phase B อาจจะเป็น phase 1 phase 2หรือไม่ก็ช่วง proposal phase นะครับเห็นไหมตัว phase เนี่ยมันเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งชื่อหลากหลายและโดยบางครั้งเนี่ยมันอาจจะใช้เป็นตัวจำนวนเห็นไหม3 phase ใน project 5 phase ใน project นะครับถ้าดูจากรูปด้านขวาเนี่ยอาจจะเป็น4 phase ใน project นี้ duration เท่าไหร่นะครับแล้วแต่นะในแต่ละ phase อาจจะเป็น1 week 1 month หรือ1 quarter ก็ได้แล้วแต่เรากำหนดโดยในแต่ละเฟสเนี่ยเราก็ต้องมีความต้องการ resource requirement เท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่นะฮะไม่ว่าจะเป็น resource ทางด้านบุคลากร people นะฮะ building หรือไม่ก็ equipment ที่ใช้แล้วในแต่ละเฟสเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยมันก็จะต้องมีเกณฑ์นะครับที่สามารถที่จะเข้าไปในเฟสนั้นได้สำหรับโปรเจกต์อีกอย่างหนึ่งแล้วก็จะมีการ criteria หรือเกณฑ์ในการ move ไปในเฟสถัดไปเราต้องระบุนะครับเป็นเอกสารในการ approve นะเงื่อนไขยังไง document อะไรบ้างต้องเสร็จแล้วเราจะไปต่อซึ่งพอการที่เราจะไปต่อเนี่ยเราก็ต้องรู้ด้วยว่าเกณฑ์ในการ exit ในแต่ละเฟสเนี่ยนะฮะ complete ในโปรเจกต์ในแต่ละเฟสเนี่ยต้องเป็นยังไงส่วนใหญ่ก็ต้องมีเอกสารในการ approve เอกสารที่สมบูรณ์นะครับแล้วก็ส่งมอบงานที่ชัดเจนนะยกตัวอย่างเช่นนะครับสมมุติเฟส feasibility study เนี่ยก็คือการศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการนะครับดังนั้นเนี่ยตัว deliverable คือ report ต้องส่งมอบว่าถ้าเราจะฟีดได้ต้องมีเงื่อนไข1 2 3 4แล้วเราก็ไปให้คณะกรรมการเนี่ยดูซิว่ามัน exist criteria ไหมมันได้เกณฑ์ไหมแล้วมันจะเกณฑ์ move เข้าไปใน criteria ถัดไปไหมนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมุติเราทำ feasibility study เนี่ยเราได้ IRR 15% โอเคมันเกินที่กำหนดไว้ก็โอเคเลยดังนั้นเนี่ยตัว project phase ที่อธิบายเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะการ collect เป็น logic ว่ามันมีกี่ phase ล่ะนะรวมกันมาจนจบนะครับอาจจะส่งมอบในหลาย deliverable ก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ project phase เรามาดูซิว่าไอตัว project phase เนี่ยนะครับมันมี phase name อะไรกันบ้างนะครับเราก็ต้องดูนะครับว่าเราก็ต้องศึกษาว่าเราอยู่ในอุตสาหกรรมใด concept development นี่ก็เป็นชื่อ phase นะครับ feasibility study ชื่อ phase เห็นไหมหรือ customer requirement อาจจะเป็น IT solution development IT เห็นไหม design อาจจะเป็น construction หรือออกแบบนะ prototype build test เห็นไหมไอพวกนี้ก็จะเป็น IT เลยนะฮะ transition การส่งมอบให้สู่ operation นะ commissioning คือเริ่ม start ว่าทำได้ไหมหรือ milestone review เห็นไหมครับ phase name เนี่ยสามารถระบุได้หมดเลยโดยที่ตัว project phase เนี่ยนะครับมันจัดตั้งขึ้นมันมีหลากหลาย factor นะครับที่สามารถที่จัดตั้งเพื่ออะไร 1. management need คือความต้องการของตัวผู้บริหารจะได้รู้ว่ามีข้อมูลครบสมบูรณ์แบบไหมที่จะ move ถัดไปแล้วก็ธรรมชาติของโปรเจกต์มันต้องมีเราจะได้รู้ว่าเวลาเราทำตามขั้นตอนต้องเฟส1ก่อนเฟส2เฟส3ทำ concept development เฟสก่อนแล้วค่อย feasibility อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะได้ unique character นะครับก็คือจะเป็นลักษณะของอะไรที่มันเป็นเพียงอย่างเดียว
นะครับเนี่ยยูนิคนะครับในองค์กรนะในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีเนี่ยมันก็จะชื่อคอนเซปต์หรือว่าชื่อเฟสต่างกันไปแล้วในตัวองค์ประกอบของโปรเจกต์เนี่ยนะครับมันอาจจะรวมด้วยว่าเฮ้ยในนี้ต้องมีเทคโนโลยีนะด้าน engineering ด้าน business process หรือด้าน legal เห็นไหมมันก็จะสามารถรวมเข้าไปในเฟส name แล้วในแต่ละเฟสเนี่ยมันก็คือจุด decision point คือการตัดสินใจว่าจะ go no go funding พอไหม milestone review นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือแฟกเตอร์ที่เราทำไมต้องจัดตั้งโปรเจกต์ไลฟ์ไซเคิลมันมีหลายๆเฟสเรามาดูตัวอย่างนะครับในอุตสาหกรรมไลฟ์ไซเคิลต่างๆในแต่ละเฟสนะฮะชื่อมันจะแตกต่างกันนะครับถ้า IT Life Cycle เห็นไหมมันก็จะเริ่ม define getเข้ารวบข้อมูล requirement design build test แล้วก็ install แล้วก็ operate หรือ go live ก็ได้แล้วแต่ถ้าเป็น life cycle ของ manufacturing ก็คือ formation form ก่อนแล้ว up production phase out แล้วก็ final audit เนี่ยแล้วแต่เลยนะฮะหรือ engineering life cycle start up นะครับแล้วก็ definition คือกำหนดนิยามแล้วก็ main คืออะไรแล้วก็ terminate ยังไงบ้างส่วน construction life cycle ก็ต้องมีวางแผน site prep foundation ทำเฟรมทำเรื่องเครื่องยนต์นะฮะ mechanical นะครับรับ in work งานหยาบๆแล้วก็มีการ commissioning อันเนี้ยก็จะเป็นลักษณะของ life cycle ในแต่ละอุตสาหกรรมนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาคุณเป็น project manager คุณต้องรู้ว่าคุณอยู่ในอุตสาหกรรมใดแล้วคุณก็ไปเซิร์ชว่า ที่จริงๆไลฟ์ไซเคิลเขามีกี่เฟสนะครับเราจะได้เมเนจออกมาในแต่ละเฟสว่ามันจะมี deliverable ในแต่ละเฟสคืออะไรบ้างมันก็จะมีตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเราดูในหน้าที่แล้วเนี่ยเขาเรียกว่า sequence เห็นไหมก็คือว่าถ้าเสร็จ define แล้วไปต่อเห็นไหมครับอันนี้เขาเรียกว่า sequence เป็น logic แบบ sequence นะครับไม่มีการ overlap กันนะครับแต่บางครั้งเนี่ยมันก็จะมี overlap approach ใน project life cycle เพื่อที่จะลดระยะเวลานะครับอย่างเช่น feasibility study เสร็จทำ detail เห็นไหม detail ยังไม่เสร็จคุณก็ซื้อของเลยเห็นไหมครับพอซื้อของปุ๊บคุณก็เอาของเนี่ยมา construct ได้เลยแล้วก็ commissioning startup ค่อยทยอยไปอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ overlap จะช่วยลดระยะเวลาของโปรเจกต์ในโครงการนะครับและมีอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับซึ่งนักเรียนเนี่ยหรือส่วนใหญ่จะงงสำหรับ life cycle ต่างๆนะครับ life cycle เนี่ยมันจะมีอยู่2แบบเขาเรียกว่า management life cycle นะครับที่อาจารย์อธิบายไปมันก็จะเป็นลักษณะของ process group เห็นไหม initiating process group planning process group executing process group monitoring and controlling process group และ closing อันนี้เขาเรียกว่า management life cycle นะครับพิจารณาตาม process group ที่จะเราสามารถที่จะเอา management life cycle ไปจับในแต่ละเฟสก็ได้ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยเราอาจจะเอา management life cycle เนี่ยนะไปจับในเฟสของ concept เห็นไหมเราอาจจะจ้าง consult เป็นบริษัท consult เราก็จะเอาตัวเนี้ยเริ่มไปจับแค่ concept เนี่ยมันก็คือ involve ทั้งหมดแต่ถ้าสมมุติว่า life cycle ในลักษณะของ industry นะครับที่อธิบายไปในหน้าสไลด์ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นเนี่ยมันเหมือนเป็นตัวแทน owner เหมือนเป็น owner เลยเวลาเขาจะ manage เขาอาจจะใช้ process group เนี่ยตัว management life cycle จับทั้งทุกเฟสแต่คนที่เป็นตัว consult หรือ main contractor เนี่ยเขาอาจจะเป็นช่วงเนี่ย construction เขาอาจจะเอาตัว process group เนี่ยนะครับ management life cycle มาจับตรงนี้ engineering procurement construction แล้วแต่ที่เราจะใช้ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมี2แบบใน life cycle คือ management life cycle แล้วก็ตัว life cycle ใน industry ต่างๆนะครับก่อนที่จะจบ project life cycle นะครับมันจะมีคีย์อย่างหนึ่งนะครับถ้าดูจากหน้านี้เห็นไหมฮะตรงนี้เขาเรียกว่า decision go no go เขาเรียกว่า decision point หรือเขาเรียกว่า phase gate phase gate ก็คือจัดตั้งขึ้นมาเพื่อเหมือนส่วนท้ายของในแต่ละเฟสโดยเราจะต้องเช็คประสิทธิภาพและความคืบหน้าของโครงการนะครับโดยจะถูกเปรียบเทียบกับเอกสารโครงการทางด้าน business นะครับรวมถึงต่างๆไม่ว่าจะเป็น project business case เป็นยังไงบ้าง project charter หรือไม่ก็ project management plan หรือ benefit management plan นะครับแผนการจัดการผลประโยชน์อันนี้เราจะตั้งขึ้นมาเพื่อสิ่งนี้นะครับเพื่อที่จะใช้ในการตัดสินใจเช่นว่าเราตัดสินใจจะไปหรือไม่ไปต่อนะครับโดยการเปรียบเทียบผลว่าเราจะ continue ไป next phase ไหมหรือบางทีเราอาจจะต้อง continue next phase แต่ต้องมีการ modify การปรับเปลี่ยนข้อมูลนะครับไปทำต่อก็ได้หรือว่าจะจบแค่นี้คือ end project หรือว่าก็ยังอยู่ในเฟสนี้อยู่ยังไม่โกไปไหนแล้วก็อาจจะต้องทำ repeat คือทำซ้ำขั้นตอนองค์ประกอบของมันเพิ่มมากขึ้นเพื่อที่จะได้ไปต่อแล้วไอ้ตัวสิ่งที่สำคัญในการทำของตัว phase gate เนี่ยมันขึ้นอยู่กับองค์กรและก็อุตสาหกรรมหรือประเภทของงานนะครับบางทีเนี่ยไอ้ตัว phase gate ตัวนี้นะครับเขาอาจจะใช้เทอมตัวอื่นเขาเรียกว่า phase review stage gate queue point phase entrance หรือ phase exit นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าองค์กรเหล่านั้นเนี่ยจะใช้ในการตรวจสอบรายการที่เกี่ยวข้องนอกเหนือขอบเขตหรือเปล่านะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ project life cycle นะครับอาจารย์เอก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจใน project life cycle มากขึ้นนะครับเวลาเรา manage โครงการเราจะได้มีความมั่นใจว่าเราตอนนี้เรา manage อยู่ในเฟสไหนนะฮะในฐานะ owner ในฐานะ supplier main contractor subcontractor นะครับอันเนี้ยเราก็จะได้รู้ก็สำหรับคลิป
ลิปนี้นะครับอาจารย์ A PMI Academy Pro ต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับในเรื่องของ Project Management Process นะครับสำหรับวันนี้นะครับอาจารย์ A PMI Academy Pro ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ